สวัสดีครับผมสกายเองนะครับคลิปนี้นี่ผมก็จะมาวาดตัวตึงสุดจัดกันอีกตัวนะครับนั่นก็คือไททันสปีกเกอร์แมนนั่นเองไหนตัวนี้ก็ผมถือว่าจัดเป็นหุ่นยนต์ซุปเปอร์โรบอทอีกตัวหนึ่งเลยนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าโคตรจะทรงพลังนะครับนี่ส่วนหน้าตาของเขาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับอารมณ์ลักษณะก็คล้ายๆกับวิทยุที่ใส่เทปรุ่นเก่านะครับนี่ประมาณนี้เลยนี่มีลำโพงสองข้างครับอันนี้คือมุมด้านบนนะครับจากนั้นก็จะมีลำโพงขนาดกลางครับตั้งอยู่ตรงกลางเลยไหนนี่ก็ขีดไปนะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นผมขีดแล้วมันไม่ค่อยจะตรงนะครับ ก็ต้องบอกให้ชัดๆเลยนะว่าผมเนี่ยเป็นนักวาดสายลวกนะครับ สายลวกก็ไม่ค่อยจะถูกกับลายเส้นที่มันตรงๆนะเป็นเหลี่ยมๆกับวงกลมนะเพราะวาดไม่ค่อยจะตรงหรือกลมเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ขี้เกียจที่จะมาเล็งกับใช้ไม้บรรทัดขีดลากนั่นเอง นี่ครับฉะนั้นเพื่อนๆเห็นก็ต้องทำใจนะครับว่าให้คิดซะว่ามันตรงแล้วกันนะแล้วนี่ก็คือสายล่อฟ้านะครับนี่เป็นขีดๆเป็นแท่งๆเลยมันเป็นศูนย์รวมพลังงานไฟฟ้านะครับทำให้ลำโพงนี่มีพลังคลื่นเสียงขนาดมหึมาหลายเดซิเบลที่ทำให้แก้วหูแตกได้เลยครับนี่นี่ก็คือลำโพงขนาดยาวนะครับคือมันมีลำโพงหลายรุ่นเลยนะครับที่เป็นหัวของมันนะครับโอ้โหบอกว่าเลยว่าประกอบลากออกมาทีสุดจัดนะครับนี่คือลำโพงนะครับก็มีประมาณ3ตัวเลยจัดไปนี่บอกได้เลยได้ใครได้ยินเสียงเซอร์ราวอย่างนี้หูต้องแตกแน่ครับ สุดยอดพอมาประจบรวมกับพลังไฟฟ้านี่บอกเสียงฟ้าผ่าแลบทีเดียวนะครับไปหมดเลยนะพลังมันสุดยอดมากมันใช้พลังคลื่นเสียงนะเป็นอะไรที่โคตรน่ากลัวนะครับสามารถทำลายกำแพงทำลายตึกได้เลยอันนี้ก็มีอีกข้างหนึ่งเช่นกันนะครับสำหรับเพื่อนๆเห็นเส้นที่ผมขีดแล้วไม่ตรงนะเพื่อนๆก็สามารถจะไปหาไม้บรรทัดลากให้มันตรงก็ได้นะครับหรือจะลากสดแบบผมก็ได้เลยนะครับนี่คนจริงก็ลากสดเลยครับ ไม่ต้องไปพึ่งเครื่องมือใดๆทั้งสิ้นครับลากไปเลยนี่ผมก็ลากครับอันนี้ก็ประมาณเป็นผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะครับผมขอคิดว่าเป็นสายล่อฟ้าแล้วกันนะนี่เป็นที่สะสมพลังงานไฟฟ้านะครับให้มันอยู่ใกล้ๆกับลำโพงเลยครับนี่พอดูไปดูมาไอ้พวกพลังนี่มันทำให้ดูไททันสปีกเกอร์แมนดูเป็นตัวร้ายเลยนะครับก็ในเรื่องนี้ก็ถูกปรสิตเข้าสิงเลยนะครับถือว่าเป็นหุ่นยนต์ซุปเปอร์โรบอทที่ถูกขโมยไปนะครับไม่อยากจะเชื่อนะว่าหัวส้วมมันสามารถจะบังคับไททันสปีกเกอร์แมนได้นะครับ สุดยอดจริงสงครามนี้แล้วนี่ก็เป็นลำโพงขนาดใหญ่อีกเช่นกันนะครับแต่เป็นขนาดยาวๆหน่อยยาวที่สุดเลยครับนี่แล้วก็ตัวเบลเลอร์เลยครับนี่วงกลมลำโพงขนาดใหญ่บิ๊กจัดไปนะครับนี่ประมาณนี้นี่ยิ่งวาดตัวใหญ่นี่ยิ่งบอกได้เลยว่าเปลืองสีแน่นอนครับ โดยเฉพาะเรื่องนี้นี่สีดำล้วนๆเลยนะครับผมก็สงสารน้องสีดำนะครับฉะนั้นเพื่อนๆก็จะเห็นผมนี่ระบายแสงขาวนี่เยอะหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นคล้ายๆกับสายล่อฟ้าอีกเช่นเคยนะครับจริงๆผมมั่วนะมันดูไม่ออกว่ามันคืออะไรนะครับก็ใส่ไปเลยนะครับสายลวกไม่จะเป็นต้องกังวลว่าจะวาดเหมือนหรือไม่เหมือนนะเพราะว่ามันวาดแค่คล้ายๆนะครับ เพราะว่าสายลวกนี่วาดยังไงก็วาดไม่เหมือนอยู่แล้วนะเพราะเป็นการวาดเล่นๆเอาฮานะครับผมก็วาดเอาฮาเลยครับนี่ขีดไปเลยครับเส้นจะตรงหรือไม่ต้องสนใจนะครับแต่ให้คิดว่ามันตรงจินตนาการว่ามันตรงนะครับเป็นการเสริมสร้างจินตนาการของเราให้มันดีเยี่ยมนะครับ อะไรที่มันไม่ตรงก็ไม่ต้องจะเป็นต้องไปตรงมันนะครับนี่คิดไปเลยนะลายเส้นเรามันเป็นลายเส้นธรรมชาตินะครับนี่เพื่อนๆก็จะได้เห็นลายเส้นของผมสดๆนะครับจะได้รู้เลยนะว่าผมเนี่ยวาดแล้วมันออกมาหน้าตาเป็นยังไงครับแบบนี้เลยนะครับไม่มีการแต่งเติมนะครับนี่คือหน้าสดเลยนะครับ นี่ผมก็ขีดอย่างนี้เลยครับแต่ที่เห็นหน้าสดๆนี่คือเป็นแค่การสเก็ตนะครับการสเก็ตก็คือเป็นการวาดลวกๆนะครับเป็นวาดดูโครงสร้างคร่าวๆเวลาไปตัดจริงผมก็จะพยายามตัดให้มันเนียบกว่านี้นะครับก็เป็นการฝึกการตัดเส้นไปด้วยในตัวเลยนะครับนี่โคตรเท่ครับหัวมันแบบค่อนข้างจะดูหนักเลยพลุงพลังไว้ด้วยลำโพงเลยครับ
นี่แล้วนี่คืออนาโตมีอนาถาครับนี่คือเส้นเอวแล้วก็เส้นข้างล่างสุดคือเส้นเส้นสะโพกนะครับแล้วมีกางเกงในนี่ขาท่อนบนขาท่อนล่างนะครับถึงจะดูเป็นซุปเปอร์โรบอทนะครับแต่ว่าร่างกายส่วนใหญ่ก็จะดูคล้ายมนุษย์นะครับนี่เป็นอย่างนี้ครับผมก็ขึ้นโครงสร้างคล้ายมนุษย์เลยครับจะได้ง่ายๆนี่แขนท่อนบนนะครับล่างมาเป็นแขนท่อนล่างแล้วก็มือนี่มือผมก็ลวกๆอย่างนี้ก่อนครับนี่โอ้ท่านี้ยืนก็เท่แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ทำการวาดรายละเอียดนะครับรายละเอียดตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงคู่นะครับจัดไปครับสี่เหลี่ยมเป็นกล่องๆแล้วตรงนี้ก็จะเป็นกงกลางก็จะเป็นแบบคล้ายๆเตาปฏิกรณ์อาร์คนะครับนี่สะสมพลังงานอะไรก็ไม่รู้นะครับพลังงานนิวเคลียร์หรือเปล่านี่โอ้โหนี่ครับนี่นึกถึงตรงอะไรแกนพลังงานของไอรอนแมนเลยนะครับนี่แบบนี้ครับกลมๆโค้งๆเติมรายละเอียดตรงนี้หน่อยให้มันดูเฟี้ยวฟ้าวนี่แล้วตรงนี้คือลำโพงคู่นะครับจัดไปนี่แค่นี้ก็ได้เกราะอกแล้วครับแล้วก็เติมลำโพงไปฟืบบอกได้เลยว่ามันเหมือนกับมันเป็นอารมณ์คล้ายชุดเกราะนะครับนี่เติมตัวล็อกไปครับให้มันเฟี้ยวนี่แล้วก็เติมลำโพงเล็กๆอีกอันหนึ่งโคตรเท่นี่เพื่อนๆก็วาดตามผมได้เลยนะครับถ้าอยากจะวาดสวยๆก็ไปหาไม้บรรทัดมาตีก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากจะสดๆนะครับ วาดสดๆก็แบบผมเลยนะครับจะได้วัดฝีมือเลยนะว่าเพื่อนๆสามารถจะวาดตรงๆวาดเส้นตรงวาดวงกลมได้ดีขนาดไหนครับนี่เลยครับฝึกเลยครับนี่ผมก็วาดกลมแล้วนะครับนี่ นี่คือกลมแล้วนะครับแล้วนี่คือเกราะด้านเกราะตรงช่วงท้องนะครับนี่มีเข็มขัดใส่ไปอันนี้มันจะรัดกับจรวดนะครับโอ้โหบอกไม่อยากจะเชื่อเลยนะเป็นสปีกเกอร์แมนแต่มันมีจรวดติดจรวดไอพ่นติดด้านหลังนะครับโอ้โหแบบสุดติ่งนะครับเดี๋ยวนี้หลังๆนี่ไททันแม่งมันแบบบินเหาะได้กันเป็นว่าเล่นเลยนะครับโอ้โหนี่ผมเสริมให้เลยครับนี่คือเกราะหัวเข่านี่มีสนับขาให้ด้วยนี่ป้องกันแบบเต็มเลยนะครับไม่รู้ว่าไอตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นอัปเกรดหรือเปล่านะครับแต่ผมจัดเลยนะครับนี่เติมสายล่อฟ้าตรงนี้สักหน่อยเพื่อความเฟี้ยวมีตะแกรงเลยนะครับ แล้วก็รองเท้าครับรองเท้าหนังจัดไปสุดยอดนี่ครับมั่วๆอย่างนี้เลยนะครับคือไม่ต้องไปสนใจรายละเอียดเท่าไหร่นะเพราะส่วนใหญ่ตัวมันก็จะสีดำอยู่แล้วนะครับเราต้องเปลืองดำแน่นอนนี่โอเคสวยขาสวยนี่คือเกาะเข่านะครับนี่ย้ำหนาๆหน่อยผมจะได้ไม่งงครับว่าผมจะใช้เส้นไหนนี่คือเกาะหัวเข่าอีกข้างเดินไปเหลี่ยมๆง่ายๆอย่างนี้เลยนี่แล้วตรงนี้เป็นสนับขานะครับจัดไปครับเกาะตรงขาโอ้นี่กันทั้งตัวครับไม่มีใครทำอะไรมันได้นี่เวลาวาดขาก็นึกถึงรองเท้าแตะนะครับจะได้ง่าย นี่นึกถึงเหลี่ยมเอาไว้นะครับคิดอะไรไม่ออกก็สี่เหลี่ยมไปนี่ประมาณนี้มีสายล่อฟ้าให้มันเหมือนอีกข้างหนึ่งนะครับจะวาดถูกวาดผิดไม่ต้องสนใจนะครับเราแค่วาดให้มันคล้ายให้คล้ายที่สุดก็พอเพราะว่านี่มันเป็นการวาดครั้งแรกนะครับผมก็วาดครั้งแรกเช่นกันนะครับฉะนั้นรายละเอียดนี่คือบอกได้เลยว่ามัน มีแววไม่ใช่มีแววดิมันไม่เหมือนค่อนข้างสูงเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะมาติดปืนให้เลยนะครับนี่เวลาเราวาดปืนก็วาดโครงสร้างก่อนนะครับมันก็จะเป็นทรงคล้ายๆกับทรงกระบอกนะครับแล้วก็วาดไปเลยครับโค้งๆอย่างนี้นี่ชั้นที่2นี่วาดไปเติมรายละเอียดคร่าวๆนะครับนี่เพื่อนๆก็ค้างให้มันเป็นเส้นขนานหน่อยนะครับนี่แล้วนี่เป็นลายมันนะครับแล้วก็เป็นตรงบั้นท้ายปืนนะครับแบบนี้เป็นเหลี่ยมอย่างนี้ประมาณอย่างนี้แล้วกันนี่ขีดมาอย่างนี้นี่เอาง่ายๆก่อนนะครับยากๆไม่ต้องนะครับเอาง่ายๆ เพราะว่าผมวาดอะไรยากๆไม่ได้นะครับรายละเอียดสูงๆนี่บอกได้เลยว่าตัดทิ้งเลยนะเพราะว่าผมเป็นสายลวกนะครับ
การที่จะมาวาดรายละเอียดดีเทลเยอะๆสวยๆเต็มๆนี่บอกได้เลยว่าไม่ได้ครับ เพราะว่าผมถือกล้องอยู่มือซ้ายนี่แล้ววาดไปใช้มือขวาข้างเดียวนะบอกได้เลยว่ายิ่งวาดนานยิ่งเมื่อยนะครับ ผมวาดไม่ค่อยจะได้นะครับนี่แค่จะให้ถือกล้องมาโฟกัสตรงที่ผมวาดก็ลำบากแล้วนะครับฉะนั้นรายละเอียดลางๆต่างๆนี่ผมก็ตัดทิ้งนะครับแต่ถ้าใครเพื่อนๆอยากจะใส่เพิ่มเติมก็โอเคครับใส่เองเลยครับนี่ผมก็ใส่ประมาณนึงพอนะครับนี่จัดไปครับอย่างนี้นี่ให้มันดูเหมือนมีลายมีรายละเอียดมีชั้นหน่อยๆนะครับดูแล้วเหมือนเป็นปืนหนาๆนะปืนใหญ่หนาๆปืนเลเซอร์ปืนอะตอมิกจัดได้เลยนะครับนี่ตรงนี้โค้งนูนหน่อยนะครับเป็นศูนย์เล็งปืนครับนี่แบบชาร์จแบบเขาเรียกว่าชาร์จออร่าปืนได้นี่แล้วก็มีนี่ตรงนี้เลยครับหัวปืนโคตรเท่ครับนี่ปืนนี้แบบเขาเรียกว่าอารมณ์ยิ่งกว่าบาซูก้าเลยนี่แล้วก็วาดมือก่อนครับหรืออย่าลืมมือ นี่มันติดอยู่ตรงมือนี่คือมือนะครับนิ้วมือนิ้วโป้งนิ้วชี้ครับประมาณนี้นี่โคตรเฟี้ยวตรงนี้ก็คือไอพ่นนะครับนี่เจ็ตแพ็กจัดไปเลยครับตรงนี้คือท่อพลังงานท่อไอพ่นตรงนี้ปึ๊บตูมนี่มันเป็นจรวดเลยนะครับนี่ขาตรงท้ายครับท้ายจรวดไอพ่นสุดยอดวาดมืออีกข้างนะหัวไหล่ก็ใหญ่ๆหน่อยนะเพราะว่ามันต้องแบกลำโพง2ข้างครับนี่คือไอจรวดไอพ่นอีกข้างหนึ่งเจ็ตแพ็กอีกข้างใส่ไปขีดนี่คือท่อพลังงานครับนี่ประมาณนี้ครับบอกได้เลยว่าสุดเลยตัวนี้อีกข้างหนึ่งครับเหมือนกันเลยนะผมวาดปืนคู่เลยนะนี่บาซูก้าขนาดใหญ่ครับจัดไปเลยนี่โค้งเป็นทรงกระบอกนะครับเวลาเราวาดปืนแล้วก็หารูปทรงที่เราวาดได้แล้วก็ใกล้เคียงครับนั่นก็คือทรงกระบอกนี่แล้วนี่ลายมันครับนี่ขีดเป็นเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าครับนี่ให้มันประมาณเท่ากันนะผมอาจจะดูวาดแล้วไม่เท่ากันนะเพื่อนๆก็ไปเล็งให้มันเท่ากันนะ อย่าลืมนะที่ผมวาดอยู่นี่คือผมคือสายลวกนะครับฉะนั้นการสเก็ตนี่ผมจะลวกอย่างเดียวเลยครับเพื่อให้เพื่อนๆเปิดจินตนาการนะครับอย่าพยายามลอกผมทุกรูปแบบนะครับพยายามใส่จินตนาการของตัวเองลงไปได้เลยนะครับไม่ต้องมาดูผมทุกเส้นนะครับแค่ดูเป็นไกด์คร่าวๆก็พอนะครับแต่อย่าไปลอกสักทุกเส้นนะครับนี่ทุกเส้นบางทีผมก็ไม่เท่ากันนะเนี่ยผมก็ต้องมาวาดใหม่ครับไม่เท่ากันเนี่ยเดี๋ยวไปแต่งที่หลังนะเพราะว่าผมมันซ้อนกันมั่วแล้ว นี่คือปีกครับปีกของปืนผมก็จะลากคร่าวๆให้ดูนะครับที่เหลือก็คือไปแต่งเอาเองเลยนะครับตามใจชอบเวลาเราวาดรูปเราพยายามใส่จินตนาการของตัวเองให้มากที่สุดนะครับเวลาเราทำข้อสอบอะไรพวกนี้เราก็ต้องทำเองนะครับไม่ใช่ลอกเขาไปเรื่อยๆนะครับบางทีเราก็ต้องดัดแปลงบ้างนะครับบางเส้นอาจจะดูยากสำหรับเราก็ทำให้มันง่ายนะครับอย่าไปไม่ต้องต้องไปวาดให้มันเหมือนหรือเป๊ะอะไรสักเท่าไหร่นะครับมันเอาไว้สำหรับพอเราวาดเก่งขึ้นแล้วเราค่อยไปทำให้มันเป๊ะนะครับใช้ความอดทนมากขึ้นอีกนิดมันถึงจะสวยนะครับแต่ถ้าเราฝึกวาดเราไม่จำเป็นต้องเป๊ะนะครับเราให้มันแค่ให้มันคล้ายที่สุดนะครับฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เหมือนของมันเองนะครับนี่ผมก็วาดประมาณนี้ประจำนะครับได้ก็เท่าที่เห็นเลยนะครับนี่มืออีกข้างหนึ่งนะครับโอ้โหแม่งเท่ครับตอนนี้ นี่เติมสายลุงลังนะครับนี่รายละเอียดเพิ่มเติมไปชอบตรงไหนก็ใส่ได้นะครับนี่คือสาย USB ลากไปเลยครับนี่ต่ออะไรก็ไม่รู้นะครับก็ลากไป โอ้โหตัวนี้บอกได้เลยว่าโคตรทรงพลังครับ เว้นไฮไลท์ขาวให้เงาก่อนแล้วยัดเอาเลนส์เติมพลังสีให้แข็งกร้าวใส่เลสทับยิ่งดูดีเดดูดันเดือดดานโดดเด่นสาดพิงทับบริเวณเสื้อให้ดูน่าเกรงขามนี่คือแหล่งกำเนิดแสงวัตถุใดโดนแสงตกกระทบวัตถุนั้นย่อมต้องสว่างไสวดั่งปลาท่องโกคู่กับน้ำเต้าหู้ไม่เว้นแม้แต่ที่มืดมิดจนกลายเป็นสีดำสนิทเป็นเหตุที่ทำให้ต้องเว้นแสงขาวห้ามลืมนี่ไม่ถือว่าเป็นการประหยัดสีมั้งนะเสริมบริกเลสทับชมพูยิ่งเข้มหนักแน่นทรงพลังละเลงมอสกรีนให้ทั่วอย่าเผลอไปทับแสงขาวจะได้ไม่ต้องระบายเยอะตบบอมเกรอีกเลเยอร์ไททันสปีกเกอร์แมนจะยิ่งอลังการงานสร้างไล่เฉดสีดำเคลือบเป็นเงาทมินทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเช
เฮดนี่มันสัตว์ประหลาดดาวินต้าหรือเปล่าเนี่ย